So many of you requested a video about how do I practice my English, how did it all start, and how to maintain it even though I'm living in Thailand. So if you're interested in that, please stay tuned. This might take a little bit of your time, so you might as well just go get something to eat, then come sit down, relax, and let's have a chat. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อดเมนชั่นไม่ได้เลยนะคะก็คือขอขอบคุณพี่นัทจาก The Peanut Butter แล้วก็ The Butter and Scotch รวมถึง Fast World ด้วยนะคะที่ให้เกียรติแชร์สตอรี่ของเราขึ้นไปอยู่บนสตอรี่ของเขาเนาะคือเรารู้สึกว่าชีวิตเรา complete แหละแบบ complete แล้วจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจ planner ที่เรารีวิวไปนะคะสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ fastworld.com ได้เลยนะคะเราแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยค่ะPlease keep in mind that English is not my first language. I was born and raised here in Thailand, and my parents are Thai. So it all started when I was in primary 3. I hated English. I was not doing well in this subject at all. My teacher even reported it to my parents, but I didn't realize I was that bad though, not until my dad sat me down and told me about the report. However, he managed to convince me that English is actually fun and not that difficult to understand. ก็สิ่งแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวเลยตอนคุณพ่อพูดแบบนั้นคือไม่มีทางแกงละหนึ่งเราเกลียดวิชานี้มากเราไม่ชอบวิชานี้จะมาทำให้เราแบบรู้สึกดีกับมันได้ยังไงคือคนไม่ชอบแต่ด้วยวิธีการสอนของคุณพ่อค่ะมันเป็นอะไรที่แบบเบสิกและเข้าใจง่ายมากมันไม่ยืดเยื้อมันเลยทำให้เราแบบเข้าใจ tense ทั้ง12ได้อย่างง่ายดายเลยซึ่งตรงนี้แหละค่ะก็เป็น1 summer ที่เปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตเลยจากคนที่เกลียดวิชานี้กลายมาเป็นแบบก็ได้หรือเปล่าน่าจะลองเรียนดูหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะจากตรงนี้เราจะขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาไทยนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นเนาะก็คือคุณพ่อเราจะใช้เหรียญ5 บาท 10 บาทเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะนำเทปนะคะไปแปะไว้บนเหรียญแล้วก็จะเขียนว่านี้เป็น subject เป็น verb เป็น object แล้วก็มี verb หลายอย่างเลยค่ะช่อง1ช่อง2 verb ing อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วเขาก็จะให้เราลองเรียงลำดับของมันตาม tense ต่างๆค่ะคล้ายๆเกมอะค่ะซึ่งก็ต้องบอกให้เข้าใจตรงนี้ก่อนว่าในตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad นะคะยังไม่มีสื่อการเรียนการสอนที่ทำให้การเรียนมันสนุกขึ้นดังนั้นแค่เนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกแล้วนะแต่เนื่องจากใน2 ปีแรกเนี้ยเรายังไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษเต็ม 100% นะคะดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการตั้งใจทำกันบ้านแล้วก็จำศัพท์เพิ่มเติมค่ะอันนี้ก็มีหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันนะคะว่าจะเริ่มยังไงดีเราขอแนะนำแบบนี้ค่ะวิธีของเราในตอนนั้นก็คือการใช้ post-it นะคะแปะตามสถานที่ต่างๆในบ้านที่เราจะต้องเดินผ่านบ่อยๆค่ะอย่างเช่นตู้เย็นเพราะว่าเรากินขนมบ่อยกระจกห้องน้ำเพราะว่าต้องยืนแปรงฟันล้างมือนั่นเองค่ะทริคมันมีอยู่ว่าเราจะแปะไม่เกิน3 คำต่อที่แล้วก็ไม่เกิน3 ที่ในบ้านค่ะและทุกครั้งที่เราผ่านมันเราก็จะอ่านออกเสียงคำนั้นๆออกมาประมาณ3 วันถัดไปนะคะเราก็จะเปลี่ยนคำศัพท์เป็นคำศัพท์ชุดใหม่แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือต้องจดคำเหล่านั้นนะคะเป็นเซตเนี่ยใส่ลงไปในสมุดจดคำศัพท์ด้วยนะคะเพราะว่ายิ่งเขียนจะยิ่งจำได้ค่ะเราพบว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันดีกว่าการจำคำศัพท์ทีละหลายๆคำเพราะว่าพอมันมีหลายคำมากเกินไปเนี่ยเราอาจจะจำคำศัพท์สลับกันได้นะคะดังนั้นจำเท่าที่ตัวเองคิดว่ารับไหวก่อนดีกว่าค่ะสำหรับเราขอเน้นจำถูกไว้ก่อนค่ะ A few years passed by really quickly and I got better and better at English until I was in primary 6. I practiced my English by mostly watching movies.We did not have Netflix back then, so I had to buy DVDs instead. My trick is to watch a movie 5 times. Yes, you heard it right. 5 times. หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าอยากจะฝึกภาษาให้ไปดูหนังวันนี้เราจะมาแชร์ว่าทริคของเราในการดูหนังแล้วได้ภาษาเนี่ยทำยังไงค่ะ
ขั้นแรกเลยนะคะก็คือเราเลือกหนังที่อยากดูมา1 เรื่องค่ะแนะนำว่าให้เป็นเรื่องที่อยากดูนะคะไม่ใช่เรื่องที่แบบดูแล้วแบบไม่น่าจะชอบอะไรแบบนี้ค่ะมันจะได้ดูได้บ่อยๆเนาะเลือกมา1 เรื่องแล้วก็ดูเป็นภาษาไทยโดยที่ไม่มีซับไตเติลก่อนค่ะดูเป็นภาษาไทยล้วนดูเป็นภาษาไทยล้วนนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าพล็อตเนื้อเรื่องเป็นประมาณไหนตัวละครใครคือใครจะพูดอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะดูเป็นภาษาไทยแล้วก็เปิดเป็นซับภาษาอังกฤษค่ะเพื่อที่เราจะได้พยายาม compare words ที่เขาใช้ระหว่างภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษถ้าเราเจอคำไหนที่เราไม่เข้าใจเลยเราไม่เคยเห็นเลยเราก็จะ pause นะคะ pause ทันทีเลยแล้วก็ไปหาใน dictionary แล้วก็จดไว้ค่ะเพื่อที่ครั้งต่อไปเวลาเรามาดูเนี่ยเราจะได้เข้าใจศัพท์คำนี้มากขึ้นค่ะต่อมานะคะเราก็จะดูเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ซับไทยค่ะคราวนี้เนี่ยจะเป็นการได้ยินเสียงคาแรคเตอร์ที่เป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจบางคำยังฟังไม่ทันแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราดูภาษาไทยมาแล้วถึง2 รอบเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาจะพูดอะไรแล้วก็พล็อตมันจะไปทางไหนนะคะแถมเรายังมีซับด้านล่างให้ดูด้วยนะคะสำหรับใครที่ขี้เกียจนะคะพาร์ทนี้จะตัดออกไปก็ได้เนาะถามว่ามันจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีค่ะพาร์ทที่4นะคะจะเป็นการที่เราดูซาวภาษาอังกฤษแล้วก็เปิดซับภาษาอังกฤษค่ะอันนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าจากเมื่อกี้ที่เราฟังภาษาอังกฤษไปรอบนึงแล้วเราฟังไม่ทันใช่ไหมคะเราก็มาฟังใหม่อีกรอบนึงตรงนี้เลยคำไหนที่เราเมื่อกี้นี้จำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรหรือว่าเราฟังไม่ทันว่าเขาพูดว่าอะไรตอนนี้ก็สามารถจดได้เลยค่ะเราแนะนำว่าถ้าหากว่าไม่รู้ศัพท์คำไหนให้ pause ตอนนั้นแล้วก็หาใน dictionary เลยนะคะมันอาจจะดูหนังไม่สนุกนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ดูมาถึง3 รอบแล้วเนาะก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นกับตรงนั้นแล้วก็แนะนำว่าถ้ามีคำศัพท์คำไหนอยากจะจำอยากจะจดให้จดเลยค่ะมาถึงครั้งสุดท้ายนะคะครั้งที่5จะเป็นครั้งที่ challenge ตัวเองมากๆเลยเพราะว่าเราดูมาแล้วถึง4 รอบครั้งนี้เนี่ยเราจะเปิดเป็นซาวภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ใช้ซับเลยค่ะแล้วเราก็จะดูว่าเฮ้ยเราสามารถฟังได้มากขึ้นไหมเราเข้าใจที่เขาพูดมากขึ้นไหมเราจับใจความได้ดีมากขึ้นไหมนั่นเองค่ะแน่นอนนะคะว่ามันอาจจะใช้เวลาหน่อยแล้วก็เสียเวลากับตรงการดูหนัง5 รอบหน่อยแต่เราคิดว่าตลอดเวลาที่เราทำแบบนี้ผ่านมาหลายปีมันคุ้มค่าจริงๆค่ะเพราะว่านอกจากการที่เราจะได้ฟังเจ้าของภาษาพูดโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าคุณครูเลยเนี่ยนะคะมันทำให้เราได้เก็บศัพท์ไปด้วยค่ะรวมถึง slang หรือว่า phrases ที่เขาใช้ในหนังนั่นเองค่ะ Then I came across in lingua. Yup, I bet you heard about it again because it was quite popular back in the days. I took the test, they arranged me classes. It was quite different though this time because I got into an intermediate class, which means I had to study with 15 to 18 years old students.Girl, I was only 12, so it was quite awkward. I believed I studied there for a year and a half and then I quit it again because I found it boring. Fortunately enough, in 2013, I got my first MacBook and I was introduced to YouTube, which helped me tremendously. I started browsing for native speaker YouTubers. If you were in the era of Bethany Mota,My Life as Ava, Zoe Suggs, Alfie, Amanda Steele, Meredith Foster, Raquel Beauty 101, 7 Supergirls, and more, then we can be friends. I love to watch morning and nighttime routines, and I usually try to mimic the way they speak.The thing about YouTube is you have to find something that you personally like, something that you're interested in, something that you enjoy watching, you know? Because if you force yourself into watching something that you don't like, then eventually you're gonna stop watching it. And at that moment, I felt like, wow, this is so fun. I didn't even realize I was studying English at all. I was just trying to understand what they said.So for those of you who ask me how I got my accent, this is how. I constantly listen to native speakers and I mimic the way they talk, the way they sound. However, I wouldn't dare to say that I have an American accent or sound like a native speaker though,
because I don't think I'm that good and I also have rooms for improvement. Okay, back to the story. Now that I quit in Lingua, I wanted to try something else. I decided to go to the New Education World English Institution. And at that time, this institution was typically for high school students and above only. But I was 13 years old. When I first told them my age, they said they couldn't let me study in a group class because of the age differences, which I didn't even mind about. But I insisted to study there, so I asked them for a private writing class because I wanted to improve my writing skill. They asked me to take an English test. I got an upper intermediate level, so they let me study there anyway. About 2 years and a half after that, I studied writing, reading, and speaking in general. I also met this really cool teacher named AJ. He's by far the best teacher I've ever studied with. He was so chilled, and then we talked about everything. He was like literally my best friend, no cap. I will link his social media down below just in case you want to study with him. He was the one who suggested me to go abroad too. And that's where we move into the third part of this video. My new journey began once I decided to move to Singapore. I believed I just turned 16 at the time, so I basically arranged everything by myself and then I lived there alone for about a year and a half. อันนี้ก็ขอแจ้งก่อนเลยนะคะว่าตอนที่เรา move ไปที่นั่นเนี่ยเราก็ได้ภาษาค่อนข้างโอเคแล้วฟังรู้เรื่องพูดคล่องอ่านออกเขียนได้ We'll definitely go into video like we're gonna eat Thai food today like we've been craving ซึ่งสาเหตุที่ย้ายไปก็เพราะว่าเราอยากลองใช้ชีวิตแบบที่ต้องพูดภาษาอังกฤษตลอด24ชั่วโมงนั่นเองค่ะคือเราไม่เคยไปต่างประเทศที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยอย่างเช่นอเมริกาหรือว่าอังกฤษนะคะหากถามว่าในตอนนั้นเนี่ยได้ภาษาเพิ่มเติมมาไหมก็บอกตรงๆเลยว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะคือเหมือนเราได้ไปฝึกแล้วก็ไปเปิดประสบการณ์มากกว่าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเรียนเกี่ยวกับภาษาเนาะแต่รายละเอียดมันก็ค่อนข้างเยอะถ้ายังไงใครสนใจอยากให้เราเล่าประสบการณ์ว่าเราไปได้ยังไงทำยังไงค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ก็บอกเราแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ค่ะต่อมาเราจะขอตอบ Q&A ที่เกี่ยวกับทริคในการอ่านการเขียนการพูดแล้วก็การฟังของเรานะคะเพราะว่ามีหลายๆคนถามเข้ามางั้นเราจะขอลิสต์เป็นทีละอย่างไปเลยก็แล้วกันเนาะเริ่มแรกเลยสำหรับการอ่านนะคะเราก็จะพยายามอ่านประโยคสั้นๆก่อนค่ะในตอนแรกที่เราเริ่มภาษาเลยนะอย่าพยายามอ่านอะไรที่มันเป็นพารากราฟยาวจนเกินไปค่ะหรือว่าอะไรที่มันยากที่จะอ่านจนเกินไปมันจะทำให้ตัวเองรู้สึกกดดันค่ะเราเองเคยซื้อหนังสืออ่านยามว่างที่มันมีเลขเลเวลของคำศัพท์มาค่ะไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะยังมีขายไหมนะคะแต่ว่าเราก็ค่อยๆอ่านจากเลเวล1แล้วก็บิวขึ้นไปตามระดับของมันไปเรื่อยๆเลยค่ะแต่พอเราเริ่มอ่านได้แล้วเราก็จะตามหาอะไรที่เราสนใจค่ะบางทีก็เป็นข่าวดาราฮอลลีวูดบ้างเจอคำไหนงงๆแล้วก็เปิดหาทันทีเลยค่ะไม่รอช้านะคะในส่วนของการฟังก็อย่างที่บอกเลยนะว่าวิธีการดูหนังแล้วก็ดู YouTube เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะคะยิ่งในสมัยนี้ที่มี Netflix แล้วเนี่ยมันก็เปิดวนไปเลยค่ะเราเปิดวนไปเลยจริงๆค่ะบางทีเก็บห้องก็เปิดค่ะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็เปิดค่ะตาไม่ได้มองไม่ได้ดูก็เปิดค่ะคือแบบฟังไปสักพักมันจะเริ่มชินไปเองเนาะแต่ว่าถ้าเราเบื่อดูหนังแล้วเราก็อาจจะลองหาพอดแคสต์ดูค่ะซึ่งเราไปเจอพอดแคสต์ช่องหนึ่งมานะคะที่เราติดตามใน YouTube แล้วก็ดีมากๆเลยเดี๋ยวเราจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะคือแบบสำเนียงเป๊ะเวอร์ฟังไปเลยค่ะเพลินๆต่อมาในส่วนของการเขียนนะคะนอกจากการเรียนพิเศษแล้วเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการซื้อหนังสือมาค่ะซึ่งในหนังสือมันก็จะมีแบบทดสอบให้เขียนเยอะแยะเลยบางทีมันก็เป็นท็อปิกมาให้เราเขียนเนาะเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็คือเราก็อาจจะไม่ได้ทำหนังสือเยอะขนาดนั้นนะคะเพราะว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราชอบทำเนี่ยก็คือการทำ bullet journal หรือว่าเขียน journal ของตัวเองนั่นเองค่ะ
คือเหมือนแบบเราเขียนอะไรก็ได้เลยเขียนเกี่ยวกับวันนี้ของเราไปเจออะไรมาบ้างมีอะไรน่าสนใจในวันนี้บ้างแต่ว่าคีย์เวิร์ดคือพยายามเขียนทุกอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะบางทีเรานึกคำออกบ้างไม่ออกบ้างก็พยายามเขียนไปแล้วก็หาคำศัพท์ไปค่ะส่วนการพูดนั้นก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าฝึกยังไงสำเนียงได้มาจากไหนนะซึ่งเราก็ยังอิงวิธีการฟังเยอะๆแล้วก็เรียนแบบเสียงนี่แหละค่ะแต่บอกตรงๆเลยว่าบางทีลิ้นเรามันก็แข็งค่ะแบบพูดมันไม่ไปอย่างที่ใจเราอยากจะพูดนะคะหรือว่ามันไม่ได้เป็นตามที่หูเราได้ยินมาตามที่เราอยากจะเรียนเสียงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะตราบใดที่เราออกเสียงถูกไม่จำเป็นต้องใส่ accent มากก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับเราเนี่ย accent มันเหมือนเป็นของแบรนด์เนมนะคะคือมีไว้ก็คงดีแหละแต่ว่าถ้าไม่มีมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นค่ะยังไงเราว่าการออกเสียงถ้าหากว่าอยากจะเริ่มนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มจากการ stress เสียงให้โอเคก่อนน่าจะเป็นการเริ่มที่ดีแล้วก็ง่ายที่สุดค่ะอีกอย่างหนึ่งเลยคือการคุยกับตัวเองค่ะเราคุยกับตัวเองจริงๆนะคะคือไม่มีใครคุยกับเราก็คุยกับตัวเองค่ะพูดประหนึ่งเหมือนแบบเป็นบล็อกเกอร์ระดับโลกเลยค่ะวันนี้ทำอะไรกินอะไรมันอาจจะดูทำแม่งในช่วงแรกค่ะแต่ว่าพอทำไปทำมามันก็ชินไปเลยนะคะซึ่งสำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะว่าเราเมนเทนภาษายังไงก็เป็นวิธีนี้เลยค่ะเป็นวิธีที่เราว่าดีที่สุดเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเพื่อนต่างชาติอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้มีใครที่จะมาคุยภาษาอังกฤษกับเราเนาะเพราะฉะนั้นเราก็คุยกับตัวเองเลยค่ะตลอด24ชั่วโมงพูดไปเลยค่ะเราว่ามันเป็นการฝึกได้ดีมากๆเพราะว่าเราไม่ต้องเขินใครไม่ต้องอายใครด้วยเราพูดกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราพูดไปแล้วมีผิดบ้างก็ไม่เป็นไรเราก็จะได้รู้ว่าเราผิดตรงไหนแล้วเราก็ไปแก้ไขในจุดๆนั้นนะคะก่อนจะจบคลิปไปก็ขอแวะมาตอบ Q&A อื่นๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะอย่างคำถามแรกหรือว่าข้อแรกเลยก็คือมีบางท่านบอกเรามาว่าอยากให้ทำ room tour desk tour นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยากทำนะคะแต่ว่ามันเพิ่งเข้าที่เข้าทางแค่ครึ่งห้องเองค่ะอย่างนั้นถ้าเราจัดห้องเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคลิปสั้นๆให้ชมกันแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับคำถามที่2นะคะคืออายุเท่าไหร่แล้วก็เรียนชั้นอะไรอยู่ I just turned 20 and I'm a sophomore ค่ะเรียนอยู่ปี2นะคะแล้วก็เราเพิ่งอายุ20ค่ะคำถามที่3นะคะขอวิธีการออกเสียงคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว th นั่นเองค่ะอันนี้หมายถึงการออกเสียงคำศัพท์ที่ออกเสียงประมาณว่า thank you อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือการเอาลิ้นออกมาให้อยู่ตรงกลางระหว่างฟันล่างกับฟันบนนะคะแล้วก็ลองพูดคำที่เป็นออกเสียงประมาณนี้ให้เสียงมันลอดผ่านฟันหน้าออกมาค่ะแบบนึกภาพออกไหมเอ่ยแบบ thank you อะไรเงี้ยค่ะลิ้นเราจะกระเถิบออกมาระหว่างตรงฟันบนกับฟันล่างของเราทุกครั้งที่เราพูดคำประมาณนี้ค่ะก็ลองดูนะคะข้อต่อมานะคะก็คือใช้เวลานานไหมกว่าจะพูดได้ขนาดนี้เนาะถ้าโดยรวมแล้วจากคนที่เกลียดวิชาภาษาอังกฤษเลยก็ร่วม10ปีนะคะอาจจะมากกว่านั้นด้วยเนาะแต่ถ้าหากว่าเริ่มจากการที่เราได้ภาษานิดหน่อยจับต้นชนปลายได้นิดนึงก็อาจจะประมาณ 3-4 ปีค่ะที่จะกล้าพูดแล้วก็พูดคล่องแบบนี้เลยค่ะต่อมานะคะก็คือรู้สึกไม่มั่นใจเพราะว่ามีสำเนียงไทยค่ะคือว่าในโลกนี้ค่ะเราอยากให้มองว่ามันมีอีกหลายร้อยสำเนียงเลยนะเผลอๆมากกว่านั้นอีกนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะพูดสำเนียงที่ต่างกันออกไปอีกค่ะดังนั้นอย่ากังวลไปเลยค่ะมันเป็นความสวยงามแล้วก็ความหลากหลายของภาษาเนอะซึ่งการมีสำเนียงไทยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยนะคะถึงแม้ว่าคนบางคนในสังคมบางประเภทจะบูลลี่สำเนียงไทยแต่เราส่วนตัวเลยเราเคยเจอเยอะมากคนที่พูดสำเนียงไทยแล้วดูมีเสน่ห์เยอะมากๆเลยค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยคือการสื่อสารกับฝ่ายตรงข้ามให้เข้าใจตรงกัน
เท่านี้เลยค่ะมันคือ key point มันคือ core ของการเรียนภาษาคำถามต่อมาคือฝึก grammar ยังไงดีคะสำหรับเรานะคะเราเป็นคนที่ไม่ได้เคร่งกับเรื่อง grammar ขนาดนั้นเพราะอย่างที่แจ้งไปเนาะเราไม่อยากรู้สึกว่าการเรียนภาษามันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกเครียดรู้สึกเหนื่อยเราอยากสนุกกับมันเพราะฉะนั้น grammar เนี่ยเราก็มีความรู้ติดตัวไว้บ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเป๊ะ 100% ขนาดนั้นค่ะเรายังทำผิดบ้างทำถูกบ้างอยู่เลยนะคะแต่ว่าการเห็นผ่านตาเนี่ยช่วยเราได้เยอะค่ะจากการอ่านหนังสือบ้างอ่านซับบ้างดูหนังบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเราได้ดูจากหนังคือส่วนตัวเรานะได้ดูจากหนังแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเข้าใจได้ดีกว่าว่าทำไมเขาถึงใช้ tense แบบนั้นเขาพูดถึงสถานการณ์แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะนอกจากนี้เลยก็คือการฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเยอะๆเลยนะคะเราคิดว่าเราน่าจะพอจำชื่อหนังสือที่เราเคยทำเกี่ยวกับพวก grammar ได้อยู่บ้างเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเราก็หาทำจากออนไลน์ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ฟรีด้วยค่ะคำถามต่อไปนะคะก็คือ passion ในการเรียนภาษาค่ะคำถามนี้ดีมากเลยค่ะคือมันเริ่มมาจากปมในใจตอนเด็กที่เราเป็นที่โหลในเรื่องของภาษาค่ะแต่ว่าต่อมามันกลายเป็นว่าเราไม่ได้อยากจะเอาชนะคำพูดของใครเลยสุดท้ายแล้วปมนั้นก็ถูกลืมไปซะอย่างนั้นค่ะเพราะว่าพอเราโตขึ้นน่ะเราอยากฟังยูทูบเบอร์คนโปรดให้รู้เรื่องเราอยากเข้าใจเนื้อหาของเพลงที่ชอบเราอยากได้ยินเสียงของดาราคนโปรดในหนังโดยที่ไม่ต้องพึ่งภาคไทยเราอยากอ่านอนิเมะหรือว่าอยากอ่านนิยายไวๆเพราะว่าบางทีกว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยนี่มันก็นานซึ่งมันก็เป็นเหตุผลเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะที่รวมกันเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจมี passion ในการเรียนภาษาต่อไปค่ะคำถามที่8นะคะก็คือขอแอปฝึกภาษาที่แนะนำค่ะสำหรับแอปฝึกภาษาที่แนะนำเลยเนี่ยเรามีลองใช้อยู่แค่2ตัวนะคะอย่างแรกเลยก็คือเราเคยใช้แอปที่ชื่อว่า Andy มันจะเป็นสีเขียวๆเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็หน้าตาแอปไว้ให้นะคะมันเป็นอารมณ์เหมือน assistant ที่คอยช่วยเราเรื่องการแปลศัพท์แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆค่ะส่วนนั้นต่อมาเลยที่แบบเราแนะนำมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่อยากฝึกการพูดภาษาก็คือมันเป็นแอปสีแดงๆชื่อว่า Speak Practice Your English ค่ะอันนี้คือดีมากดาวล้านดวงไปเลยคือเขาจะมี native speaker นะคะมาพูดประโยคต่างๆให้เราฟังแล้วเราก็อัดเสียงพูดตามค่ะคืออัดได้เลยในแอปนะคะแล้วเขาก็จะให้ feedback เรากลับมาด้วยค่ะว่าเราควรจะ improve ตรงไหนเนาะส่วนแอปสุดท้ายนะคะเราเห็นคนใช้เยอะกันมากๆก็คือแอป Duolingo นะคะ Duolingo เราคิดว่าน่าจะเป็นแอปนี้น่าจะเคยได้ยินกันบ้างเนาะแต่ว่าส่วนตัวเองเรายังไม่เคยใช้แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ยังไงเป็นยังไงก็ต้องลองดูนะคะต่อไปนะคะก็คือคำถามว่าเคยไปอเมริกาไปอังกฤษหรือว่าประเทศเจ้าของภาษาไหมเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเปล่าบอกจากใจเลยค่ะว่าอยากไปมากค่ะแต่ว่าไม่เคยได้ไปเลยเนาะเป็นความฝันอย่างหนึ่งเลยที่จะได้ไปเที่ยวไปลองใช้ภาษาในประเทศอเมริกานะคะคืออยากจะรู้มากเลยว่าเบอร์เกอร์พิซซ่าของเขามันอร่อยไหมอะไรไหมนะคะแต่ก็ไม่เคยได้ไปเนาะแล้วก็เราไม่เคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเลยค่ะใจจริงก็อยากไปนะคะแต่ว่าตอนมัธยมเราขี้เกียจมากคือแบบขี้เกียจทำชิงทุนแบบคือมันขี้เกียจอะเราก็เลยไม่ได้สมัครเลยไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะแต่เราคิดว่าถ้าใครมีโอกาสที่จะได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคือคว้าโอกาสไว้เลยลองไปเลยได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าให้ลองไปเลยนะคะอย่าทิ้งโอกาสไปง่ายๆแบบเรานะคำถามสุดท้ายค่ะที่มีถามเข้ามาเยอะเหมือนกันก็คือวิธีจำคำศัพท์ค่ะนอกเหนือจากที่เราเมนชั่นไปวิธีหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วเนาะเราก็จะใช้วิธีการจำเป็นรูปภาพหรือว่าแต่งประโยคเอาค่ะแต่อันนี้คือต้องแต่งเองนะคะเพราะว่ามันจะแบบเหมือนบังคับให้ตัวเราเองได้พยายามใช้คำศัพท์อะค่ะ
แต่งหลายๆประโยคเลยนะคะถ้าสามารถทำได้แล้วก็คัดลงไปในสมุดค่ะอ่านทวนอีกสักรอบนึงแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยค่อยกลับมาอ่านที่คัดไว้ใหม่พยายามพูดด้วยจะดีมากเลยค่ะว่ามันออกเสียงยังไงเพราะว่าเวลาเราเจอมันเนี่ยเราจะได้พยายามสะกดเสียงอาจจะจำการออกเสียงของมันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราอาจจะแบบจำได้ว่าอ๋อคำนี้มันสะกดประมาณนี้ออกเสียงประมาณนี้น่าจะแปลว่าอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลังจากนั้นวันดีคืนดีเราก็ค่อยกลับมาอ่านที่เราจดไว้ใหม่ก็ได้ค่ะสุดท้ายนี้เราขอให้ทุกคน trust in the process นะคะใจดีกับตัวเองเยอะๆเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาแรกของเราให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะคะท้อได้แต่อย่าถอยนะเพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเรียนแล้วมันไม่ก้าวหน้าเลยไม่เห็นความคืบหน้าเลยแต่เชื่อเธอะค่ะ your effort will pay off it might take a while but please be kind to yourself and be patient to yourself เราเองก็พยายามมาหลายปีมากนะคะกว่าจะมาถึงจุดนี้เราไม่ได้พยายามภายในข้ามคืนเดียวเราเก่งเลยเนาะไม่น่าจะมีใครแบบว่าระดับเทพขนาดนั้นนะคะทุกคนใช้เวลาค่ะดังนั้นไม่ต้องรีบร้อนสร้างรากฐานภาษาให้แข็งแรงแล้วก็ค่อยๆต่อยอดต่อไปนะคะเราเชื่อเลยนะคะว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วคือทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่คุณทำได้แน่ๆค่ะเชื่อในตัวเองแบบที่เราเชื่อในตัวคุณนะถ้าหากมีอะไรคือทัก IG มาหาเราได้ตลอดเลยค่ะอะไรที่เราช่วยคุณได้เราจะพยายามเต็มที่เลยสำหรับวันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่อยู่ดูกันจนจบคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามเรานะคะไม่ว่าจะผ่าน YouTube หรือว่าจะผ่าน IG หรือว่าในช่องทางไหนก็แล้วแต่เนาะวันนี้เราขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ